ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชัปปี้แคมป์นะคะเราจะมากางเต็นท์กันท่ามกลางต้นไผ่กางทับเสร็จเลยค่ะเต็งนี่เลยติดิงดีจังได้เห็นวิวภูเขาด้วยต่อไปก็กางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็เอาตรงนู้นก็ไว้ตรงนี้เติมลมให้หน่อยค่ะเนื้อแดงแล้วก็นี่เครื่องนอนของเราตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ผู้ชายกำลังทำกับข้าวให้อยู่เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินทำกับข้าวกลางแดด
งงอะงงมีทักแต่ว่าทำกับข้าวกันเลยไก่ทอดไก่ป่าทอดแน่กรอบกรอบมากหนังเดือดนะคะหนังเดือดอายุมาโนเลเห็นไหมใครเป็นคนปักตะไคร้ฆ่ากันตาย